สัตว์นี่มึงดูชิวๆหน้านิ่งๆก่อนมันคงขาดตรงเนี้ยสัตว์ลุงตู่มึงมาทำทางจอดอะนะมันขึ้นไหวเหรอวะใช่เหรอแล้วรถมึงอ่ะอะไรนะใจเย็นดิสัตว์กู
ถ่ายวิวอยู่มึงก็ขี่เบาๆดินี่ไปไหนวะฮะไปตามเขาหน่อยไปตามเขาอ๋อถ้าไปที่พักเลยก็ได้เลี้ยวขวาเลยนะอันนี้มันไปภูหินล่องกล้าเชี่ยอีกกิโลนึงจริงแล้วมันคือแถวนี้แหละภาคใต้อะบอสเหมือนมึงเกิดภาคใต้อะ
อ้ที่เดี๋ยวมึงปล่อยมันปิวมาได้ตั้งปิวเดี๋ยวกูว่ามึงถ้ามันปิวอ่ะคือมึงนู่นน่ะอย่าเอาคืนเลยถ้ามันปิวไม่ได้คืนแน่นอนหายแน่นอนนี่คือการกางเต็นท์นะฮะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยพอแล้วตั้งเดี๋ยวมันปิวโอเคเหมือนท้องฟ้าสงบเสงี่ยมตรึงตาตรึงใจเพียบพร้อมสมสมัยกุลสตรีที่สูงส่งเสมือนคุณเขาตัดเลี่ยมลงยืนกลางดงงานทมินยืนยงมั่นคงดังปัตตานีแปรปรวนทันใดเพียงร่างสว่างสวัยอันตรายไปทุกที่ยุคหมุนฝุ่นตลอดกลบดินทันทีมนุษย์สัตว์โลกนี้กระจัดกระจายโอ้ยเหี้ยดูดิดูหมอกทางเทิงมันไม่ได้ขาดใช่ไหมไอ้เหี้ยบอสดูสัตว์เอ้ยนี่คือมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยกูเปิดหมดแล้วเนี่ยให้รถเก๋งมันมานำเราไหมเขายังมากันได้เลยเราก็ต้องไปกันได้ด้วยเฮียนี่เจ้าถิ่นเนี่ยของมึงดับแล้วบอสมึงไม่ค่อยได้ยินมึงพูดแล้วอ่ะ
ได้ชาร์จมาเปล่าเมื่อวานอ่ะแล้วทำไมของกูยังไม่หมดมึงใช้บ่อยอ่ะแบตมันอาจจะไปกับกูนี่นานๆเปิดทีมันเปลี่ยนแบตได้นะเว้ยอันนี้ก็เปลี่ยนได้สั่งกับมันดิสั่งกับคนที่มาติดอ่ะถ้ามึงเปลี่ยนแล้วมึงอินเตอร์คอมกับกูไม่ได้เลยอ๋องั้นมึงซื้อแต่มันก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันเลยเดือนหน้าได้ยินเขาคุยกันมา 20K 30K อะไรเงี้ยแม่งก็มีปัญหาอ๋อที่คุยกันตอนนั้นน่ะได้มึกเลยถ้าลืมของนี่คือทิ้งไว้ให้เขาเลยไอ้สัสโทรศัพท์อ่ะเหี้ยเหี้ยไม่พูดก็ไม่ตรวจไอ้สัสกูไม่ลงไอ้สัสมึงก็เปิดดีวะอากาศสุดยอดเลยก็400 500เกือบ500อ่ะเชียงรายก็ไกลไปสัตว์อยากไปรูทนั้นน่ะรูทที่พี่เน้งวาดอ่ะอะไรนะจอดโอ้โหวิวแม่งสุดๆเลยเสียดายแม่งฝนตกไปสัตว์
อะไรนึงไม่สวยกว่านี้แม่งมองเห็นแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลยเดินไปยากเลยเมื่อก่อนไม่ได้ยินหมดแล้วกูไม่ได้ยินมึงเนี่ยทำไมมึงไม่ได้ยินกูขี่ไปตามถนนเรื่อยๆ